นี่นะครับชุดนี้เด็กๆได้ทั้งหมด4ตัวนะเป็นชัดหลานพายุโกลเด้นฟาร์มนะพ่อจะเป็นพายุจอห์นวิกน้องสาวเป็นนัชชานะครับส่วนแม่นะครับแม่นี้เป็นหลานจอห์นวิกนะครับเป็นลูกสาวป๊อปอายนะครับจอห์นวิกสตังค์นะครับ VP นะครับนี่นะได้ลูก4ตัวนะครับได้ลูกยากมากแม่นี้นะครับเขากินไข่นะผมต้องคอยเก็บไข่ออกนะถ้าเก็บไม่ทันก็ไม่เหลือนะครับเขากินไข่นะครับวันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ4ตัวแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวให้แม่เขาเป็นคนเลี้ยงเองนะครับผมโอเคครับนี่สวยๆนะครับ